ครับกับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านกับผมพลเอกชัยชาญช้ามงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมขออนุญาตเรียนชี้แจงตามที่ท่านรัฐมนตรีท่านได้กรุณามอบหมายนะครับผมจะขออนุญาตชี้แจงใน3ประเด็นเนื่องจากว่าในช่วงอภิปรายก็มีการได้กล่าวถึงเรื่องของการจัดหายุทโธปกรณ์ของกองทัพผมจะอภิปรายใน3เรื่องนะครับตรวจคำถามว่าทำไมนะครับจะต้องจัดหามีความโปร่งใสตรวจสอบได้หรือไม่เราจัดมาหาแล้วว่ามีประสิทธิภาพอย่างไรต้องขออนุญาตเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกทุกท่านครับว่ากองทัพมีภารกิจสำคัญ2ประการก็คือเรื่องของการเตรียมกำลังและการใช้กำลังการเตรียมกำลังก็คือการเตรียมกำลังพลเตรียมคนเตรียมเครื่องมือเตรียมยุทโธปกรณ์เตรียมเรื่องหลักนิยมเรื่องการฝึกแล้วก็เตรียมเรื่องแผนการที่หน่วยจะพร้อมที่จะปฏิบัติในการใช้กำลังตามภารกิจได้จะต้องมีความพร้อมใน4ประการที่ผมได้กล่าวการใช้กำลังนะครับกองทัพก็ภารกิจหลักก็คือการป้องกันประเทศการรักษาความมั่นคงภายในการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศการพัฒนาประเทศรวมทั้งการช่วยเหลือประชาชนและการบรรเทาภัยพิบัติขออนุญาตเรียนท่านประธานกล่าวไปยังพี่น้องประชาชนนะครับว่ากองทัพนั้นเตรียมกำลังเท่าที่จำเป็นที่จะสามารถรองรับสถานการณ์ได้ในห่วงเวลาที่จะมีการประมาณสถานการณ์ปกติตามแผนก็ประมาณ 5-10 ปีกองทัพก็ไม่ได้เตรียมกำลังไว้เต็มกำลังทั้งหมดนะครับเต็มกำลังไว้บางส่วนตามความเป็นไปได้ด้านงบประมาณการดำเนินการก็จะคำนึงถึงงบประมาณที่กองทัพจะได้รับตามกรอบงบประมาณด้วยท่านคงมีคำถามว่าเราเตรียมมาทำไมในเมื่อสถานการณ์ตอนนี้เราเป็นอาเซียนนะครับเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต้องเรียนว่าประเทศไทยนั้นมีเส้นแขตแดนทางบกถึง 5,656 กิโลเมตรซึ่งทุกวันนี้เราจัดกำลังป้องกันชายแดนไปประมาณเกือบ 40,000 คนที่ป้องกันชายแดนอยู่กำลังป้องกันชายแดนนี้ทำหน้าที่ในเรื่องของนอกจากป้องกันชายแดนแล้วยังปฏิบัติภารกิจในเรื่องของการป้องกันการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายยาเสพติดเรื่องการตัดไม้ทำลายป่าในหลายๆเรื่องเรามีหน้าน้ำนะครับยาวกว่า 1,680 ไมล์ทะเลอาจจะ 3,000 กิโลประมาณท่านรัฐมนตรีครับผมขออนุญาตขัดจังหวะนิดเดียวนะครับขออภัยด้วยโดยที่เวลาที่เหลืออยู่นะครับฝ่ายค้านนี่เหลืออีก3 นาทีกับ9 วินาทีเวลาแต่ว่าผู้อภิปรายเนี่ยเหลือ1ท่านนะครับรัฐบาลเหลืออยู่2 ชั่วโมงครับอันนี้เป็นเวลาเมื่อประมาณ 15:55 นาทีครับผมทีนี้ผมขออนุญาตว่าในช่วงที่ท่านรัฐมนตรีประเดี๋ยวท่านแถลงต่อนะครับผมท่านรองสุชาติจะทำหน้าที่ผมก็เชิญท่านวิรัตนะท่านวิรัตครับท่านวิรัตแล้วก็ตัวแทนของผู้ควบคุมเสียงฝ่ายค้านนะครับท่านผู้นำฝ่ายค้านมาหารือที่ห้องนะครับว่าท่านเหลือเวลาอยู่3 นาทีทำอย่างไรขอเรียนที่ประชุมว่าเราตกลงอย่างนี้ครับตกลงว่าเมื่อวันที่25เนี่ยเราตกลงเวลากันว่าฝ่ายค้านรับไป21 ชั่วโมงแล้วก็บวกการสรุปอีก2 ชั่วโมงนะครับฝ่ายรัฐบาลรับไป10 ชั่วโมงนะครับทีนี้มาถึงวันนี้27เนี่ยฝ่ายค้านได้ใช้ไปเหลือ3 นาทีเท่านั้นเองครับเดิมเราเคยตกลงว่าทุ่มเนี่ยเราจะสรุปแต่บังเอิญว่าเวลาประชุมเนี่ยเรากล่าวว่าประมาณเที่ยงคืนเสร็จเราก็หยุดแต่ปรากฏว่าเราเลยข้ามเที่ยงคืนไปไกลเลยครับตี 1 กว่าเมื่อคืนนี้ผมก็นั่งฟังอยู่เกือบตี 3นะครับเกือบตี 3ท่านรองสุชาติอยู่มันก็เราใช้เวลาในการประชุมโดยใช้เวลาเกือบทั้งวันนะครับเพราะนั้นก็เลยทำให้เวลาที่การอภิปรายนั้นเร็วขึ้นกว่าปกติเพราะนั้นเวลาเขาจะหมดไปเร็วนั่นก็คือเกือบจะครบนะครับเพราะนั้นประเดี๋ยวผมจะขออนุญาตว่าท่านรองสุชาติจะทำหน้าที่แทนและผมจะขอหารือกับผู้ควบคุมเสียงฝ่ายค้านและผู้ควบคุมเสียงฝ่ายรัฐบาลข้างนอกแล้วก็ได้ขอยุติอย่างไรจะเรียนที่ประชุมทราบอีกทีหนึ่งเอาอย่างนั้นนะครับครับผมขอเชิญท่านผู้นำฝ่ายค้านด้วยครับเชิญท่านรัฐขับคณะนะครับเชิญรัฐมนตรีต่อครับครับขออนุญาตต่อนะครับเรามีพื้นที่ทางทะเล
กว่า 320,000 ตารางกิโลเมตรนะพื้นที่ทางบกประเทศไทยนั้นประมาณ 500,000 ตารางกิโลเมตรความจำเป็นดังกล่าวนั้นนะผมจะลงมาที่ความต้องการยุทโธปกรณ์ในเรื่องของยุทโธปกรณ์กองทัพที่มีอยู่ครับเห็นได้ว่าเรามียุทโธปกรณ์จะเป็นรถถังก็ตามเครื่องบินหรือเรือก็ตามนั้นแต่ละกองทัพนะได้จัดหามานานแล้วก็มีอายุการใช้งานประมาณ 30-50 ปี ในการกำหนดความต้องการที่ผมได้กราบเรียนข้างต้นว่าเราเตรียมกำลังเท่าที่จำเป็นเพราะฉะนั้นในการจัดหายุทโธปกรณ์นั้นจะแบ่งเป็น2 ส่วนคือซ่อมยุทโธปกรณ์เดิมที่มีอยู่แล้วให้สามารถใช้งานได้ต่อไปและจัดหาทดแทนเท่าที่จำเป็นซึ่งได้กำหนดแนวทางกองทัพไว้ว่าจัดหาใหม่นั้นควรจะจัดหาในระดับประมาณ1 ใน 3ของอัตราที่มีอยู่ที่เหลือก็ให้ไปซ่อมปรับปรุงเพื่อให้สามารถใช้การได้ต่อไปทีนี้พูดถึงกระบวนการจัดหานั้นมีความโปร่งใสหรือไม่ในเรื่องของกระบวนการจัดหายุทโธปกรณ์นั้นเริ่มตั้งแต่ความต้องการของหน่วยตามที่กล่าวแล้วว่ากองทัพเป็นหน่วยผู้ใช้ต้องกำหนดความต้องการทุกกองทัพก็จะมีแผนพัฒนากองทัพของตนเองว่าจะพัฒนากองทัพไปสู่เป้าหมายไปสู่ยุทธศาสตร์ที่วางไว้อย่างไรตามหลักนิยมยุทธวิธีในการดำเนินการของแต่ละเหล่าทัพเมื่อกำหนดความต้องการแล้วก็จะกำหนดคณะกรรมการมาตรฐานยุทโธปกรณ์ทางทหารแล้วก็คณะกรรมการคัดเลือกแบบยุทโธปกรณ์ที่ต้องการยกตัวอย่างเช่นรถถังที่ผ่านมานั้นก็จะมีคณะกรรมการเลือกแบบของกองทัพบกจะเลือกแบบรถถังหลายชนิดว่ารถถังชนิดใดนั้นมีประสิทธิภาพตรงกับความต้องการตรงกับวิธีการใช้ตรงกับหลักนิยมตรงกับหลักการรบของแต่ละกองทัพต่อไปเมื่อคัดเลือกแบบได้แล้วก็จะเข้าสู่ของกระบวนการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างซึ่งก่อนปี 60 นั้นก็ดำเนินการตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุปี 2535 ก็จะเริ่มกระบวนการตั้งแต่ขออนุมัติแผนจัดหาไปถึงเรื่องของเป็นคณะกรรมการพิจารณาผลการเรื่องของผลในการดำเนินการจัดหาและขั้นตอนสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของการอนุมัติจัดซื้อจัดจ้างทั้งหมดนี้ก็เป็นไปตามกระบวนการในการดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องและสุดท้ายสุดก็คือขั้นตอนการตรวจรับก็จะมีคณะกรรมการไปตรวจรับยุทโธปกรณ์ว่ามีประสิทธิภาพหรือไม่ตรงกับความต้องการหรือไม่ที่กล่าวว่ามาจัดหามาแล้วไม่สามารถใช้ได้ไปจัดหายุทโธปกรณ์เก่าคณะกรรมการตรวจรับก็ต้องรับผิดชอบว่าเมื่อตรวจรับแล้วจะต้องมีประสิทธิภาพตามที่กำหนดไว้ใน TOR สำหรับวิธีการดำเนินการนั้นก็ปกติแล้วนะครับในการจัดหายุทโธปกรณ์หลักนั้นก็ใช้ G2G คือรัฐบาลต่อรัฐบาลในการดำเนินการนั้นก็จะมีขออนุมัติที่จะจัดซื้อจัดจ้างถ้าเกิน 1,000 ล้านบาทก็ต้องเข้าคณะรัฐมนตรีอนุมัติในการดำเนินการลงนามก่อนที่จะลงนามในร่างสัญญานั้นในข้อตกลงจัดซื้อจัดจ้างนั้นก็ต้องได้ผ่านการพิจารณาจากกระทรวงการต่างประเทศและสำนักงานในการสูงสุดที่จะตรวจสอบให้รอบคอบก่อนนะครับก่อนที่จะไปลงนามขออนุญาตเรียนว่าในการดำเนินการนั้นในส่วนของเรือดำน้ำนั้นก็ผมได้เรียนณที่ประชุมแห่งนี้ไปหลายครั้งนะครับต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนด้วยครับว่าการจัดหาเรือดำน้ำนั้นต้องเรียนเรามีพื้นที่นาน้ำถึง 320,000 ตารางกิโลเมตรเรามีมูลค่าทางเศรษฐกิจทางทะเลนั้นถึง24 ล้านบาทต่อปีเราได้พึ่งพาการส่งออกทางทะเลนั้นถึง 95% เรือสินค้าผ่านเข้าออกอ่าวไทยนั้นปีละมากกว่า 15,000 ลำความมั่นคงทางทะเลนั้นมีความสำคัญมากท่านเห็นได้ว่าทุกวันนี้เรามีความร่วมมือด้านความมั่นคงทางทะเลกับหลายๆประเทศและหลายๆประเทศก็มองเรื่องความมั่นคงทางทะเลนั้นเป็นปัญหาสำคัญในภูมิภาคในปัจจุบันถามว่าเราจัดหามาทำไมเรือดำน้ำทุกวันนี้ในอาเซียนนี้ไม่ต่ำกว่า 4-5 ประเทศนั้นได้มีเรือดำน้ำไว้ใช้งานแล้วเราไม่ได้จัดหามาเพื่อมีการแข่งขันว่าประเทศอื่นมีแล้วเราต้องมีแต่ถือว่าตรงนี้เป็นดุลอำนาจทางทะเลที่ประเทศไทยก็ควรจะมีเนื่องจากว่าเราเป็นจุดศูนย์กลางของอาเซียนเช่นเดียวกันเรามีทะเลอยู่2 ฝากฝั่งทั้งฝั่งด้านอันดามันและฝั่งอ่าวไทยนั้นความจำเป็นทั้งหมดนี้ก็ทำให้กองทัพเรือก็ต้องกำหนดแนวทางในการความต้องการทำไมต้องมี3 ลำเพราะเรามี2 ฝั่งทะเล2 ฝั่ง1 ลำปฏิบัติการ1 ลำเตรียมพร้อมและ1 ลำก็จะต้อง
เข้าปฏิบัติบำรุงก็เป็นวงรอบ ในการจัดซื้อจัดหาเรือดำน้ำนั้นเรามีขั้นตอนอย่างไรก็เป็นขั้นตอนตามที่ผมได้กล่าวเรียนข้างต้นว่าเราต้องเริ่มแต่ขั้นตอนของกำหนดความต้องการแล้วก็มีขั้นตอนมาตามลำดับแต่ว่าเรือดำน้ำนั้นใช้เวลาดำเนินการอย่างน้อย 6-7 ปีเราต้องส่งกำลังพลไปฝึกตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อให้กำลังพลได้เรียนรู้ในการใช้งานนะครับอันนี้ก็เป็นการดำเนินการในเรื่องของการจัดหายุทโธปกรณ์ขั้นตอนการดำเนินการเป็นอย่างไรแล้วยุคก่อนที่ได้มานั้นจะมีความพร้อมในการใช้การและหรือไม่มีความโปร่งใสหรือไม่ในขั้นตอนการดำเนินการสำหรับเรื่องการจัดหารถถังยูเครนต้องเรียนนี้คิดว่านะครับว่าเรื่องรถถังยูเครนนั้นก็คือเป็นการจัดหาทดแทนรถถังแบบเดิมถ้าผมใช้คำว่า M41 นั้นเป็นสมัยสงครามโลกครั้งที่2ประเทศไทยนะรับมาใช้งานในประเทศไทยนั้นเกือบ60 ปีซึ่งอาจจะใช้มาจากประเทศที่สนับสนุนมาให้เราซึ่งมีความล้าสมัยมากแล้วก็ชำรุดไม่สามารถใช้การได้ในการจัดหารถถังโอพลอตก็เพื่อทดแทนรถถังที่ผมได้กล่าวแล้วซึ่งในการดำเนินการนั้นได้มีการลงนามในสัญญาในการจัดหารถถังโอพลอตนะเมื่อวันที่1 กันยายนปี54ก่อนที่จะมีคสช.ในเอกสารขั้นตอนความตกลงนั้นก็ได้ผ่านตั้งแต่ฐานทูตยูเครนในประเทศไทยในระดับ G2G มีการตรวจสอบสัญญานะครับจากอัยการสูงสุดทุกขั้นตอนนะครับตามภาพนะครับการส่งมอบที่ไม่เป็นไปตามเวลาที่กำหนดนั้นเนื่องจากว่าระหว่างการผลิตนั้นเนื่องจากโรงงานผลิตอยู่โอพลอตนั้นอยู่ในพื้นที่ใกล้กับสนามรบที่มีปัญหากับทางรัสเซียคือจะให้การส่งมอบนั้นล่าช้าแต่อย่างไรก็ตามนั้นการจัดซื้อในระบบ G2G นั้นถือเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศแล้วก็เป็นความขัดข้องของเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ไม่สามารถส่งมอบการนิยามไว้ก็ไม่ได้มีการที่จะเรียกค่าปรับนะครับแต่ขอยืนยันว่ารถถังดังกล่าวนั้นเป็นรถถังที่ผลิตใหม่นะครับที่ได้การผลิตใหม่มิใช่รถถังมือสองครับผมขออนุญาตกราบเรียนที่ประธานและที่ประชุมได้รับทราบครับตามภาพครับอันนี้ปกติจะมีเกราะข้างด้วยนะครับอันนี้ถอดเกราะข้างนะครับครับขออนุญาตเรียนแค่นี้ครับขอบพระคุณครับ